ขนร่วงเยอะมากบางทีเป็นกระจุกแปลงเท่าไหร่ก็ไม่หมดบางทีอาบน้ำให้แล้วก็ยังมีกลิ่นเหม็นพอดมดีๆอ้าวมันเป็นกลิ่นผิวหนังน้องเห็นแบบนี้เราก็เลยให้น้องกินขนมตัวนี้ขนมบำรุงขนและผิวหนังกินโรยใส่ข้าวทุกวันรู้สึกว่าขนน้องดีขึ้นสวยเงางามกินตัวน้อยลงแฮปปี้มากและมี114เม็ดคุ้มมากใครลองแบรนด์อื่นมาจนเจอตัวนี้แหละชอบสุดปักพิกัดไว้ให้แล้วกดซื้อที่ตะกร้าได้เลย